ถึงจุดหนึ่งอะงานไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตแต่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตคือ family ใช่ ซึ่งถึงเวลานั้นมันจะไม่ใช่ family นี้อะมันจะเป็น family แบบ chosen family อะ ก็คือ basically โก้ของหมิวก็คือมีลีน่าอยู่ในชีวิต อย่ามองว่าความอ่อนแอของตัวเองคือจุดด้อยของตัวเองใช่ หมิวก็เห็นด้วยนะหมิวรู้สึกว่าคนที่รักยูอ่ะต้องรักยูที่ยูเป็นยูไม่ใช่มานั่งบอกว่าเฮ้ยยูเป็นนู่นยูเป็นนี่ยูเป็นนั่น strong สิยูต้องอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าคนอ่อนแอเขาก็มีมุม strong ของเขานะอะไรเงี้ยกับการที่เขาผ่านเรื่องราวมาเซฟโซนเซฟใจโอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิว Hello Hello Good morning Good morning ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ของพวกเรานะคะซึ่งวันนี้ท็อปิกจะเกี่ยวกับวิธีฮีลใจเวลาเจอเรื่องร้ายๆของแต่ละคน วิธีฮีลใจทั้งบาดแผลแล้วก็เรื่องที่ทำให้เจ็บปวดในอดีตเคยไหมเคยผ่านช่วงเวลาที่แบบหนักหนาสาหัสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหมิวเชื่อว่าแบบทุกคนมันต้องเคยเจอเรื่องหนักๆในอดีตอยู่แล้วอะไม่ว่ามันจะแบบหนักเบาแค่ไหนสำหรับแต่ละคนอะพี่น่าเคยเจอปะ ก็เคยนะเคยเจอหลายเลเวลเลเวลเบาเลเวลกลาง นั่งฟังเลเวลเบาเลเวลกลางเลเวลหนักเรารู้สึกว่าเราเจอมาหมดแหละเพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบอย่างที่บอกว่าอะไรกระทบความรู้สึกเราจะรู้สึกเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็เจอมาหลายแบบ แล้วพี่น่าเวลาเหมือนแบบยูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มัน too much for you อะยูทำยังไงให้ยูกลับมา at ease กลับมารู้สึกโอเคกลับมาแบบโอเคไม่เป็นไรช่างมันคือเราจะคิดก่อนว่าคนคนนั้น worth it ที่จะอยู่ในชีวิตเราต่อไหมหมายถึงว่าถ้าเขาทำเราแบบอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่า relationship แบบโรแมนติกนะหมายถึงว่าทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตอะถ้าเขาทำให้เรารู้สึกมีบาดแผลหรือเจ็บอะเราก็จะถามตัวเองว่า is that person worth to be in my life ต่อถ้าไม่ก็คือตัดเลยแบบบล็อกเลยเอาออกจากชีวิตไปเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็นวิธีที่ทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีที่สุดคือถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บนะเราเป็นฟีลเหมือนตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยใช่แต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายนะเรารู้สึกว่ากับการที่เราจะรู้จักใครสักคนในชีวิตมันแบบ it's not easy you know ในการพบเจอกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งที่ต้องตัดมันก็ต้องตัดอะก็เหมือนเราไงที่ใครจะไปรู้เดี๋ยวก็กลับมาพบเจอกันอันนี้แต่อันนี้ in a positive way โอเค อันนี้คือ negative negative คนละแบบก็ดีนะแต่หมิวว่าสำหรับหมิวว่าหมิวเป็นคนที่บางอย่างเป็นคนเหมือนจะไม่เซนซิทีฟแต่ว่าเซนซิทีฟมากแต่ว่าสิ่งที่แฮนด์ลมาตอนเด็กหรือว่ามันจะมีช่วงตอนเด็กอ่ะมันจะแฮนด์ลไม่ได้เลยมันจะเครียดมันจะกลับมาร้องไห้มันจะนอยไม่รู้วิธีไงมันไม่รู้มันแบบ รู้สึกโลกมันถล่มแบบโหเศร้าเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มเข้ามหาลัยอ่ะมันเหมือนมันมีอีก mindset นึงที่รู้สึกว่าทำไมเราต้องสนใจอ่ะแค่ไปเพื่ออะไรอ่ะแบบแค่ไปหรือว่าสนไปแล้วมันทำให้ชีวิตดีขึ้นไหมไม่มีแต่แย่ลงเพราะฉะนั้นก็ตัดเพราะเรามีอีกคนอื่นที่รักเราอีกเยอะมากมายหวังดีกับเราใช่ก็หมิวก็เลยตัดเลยก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับพี่ลีน่าแต่ว่าแค่กว่าจะเจอจุดนี้ที่แบบตัดได้แต่นี้ตัดนะแต่เราแบบกว่าจะตัดยากเข้าใจปะของหมิวจะคิดว่าเหมือนแบบถ้าเขาไม่ทำอะไรเงี้ยแต่ของเรามันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะยังให้ความพูดของเขามีน้ำหนักต่อเราอยู่สองเส้นยังให้คำพูดของเขามีน้ำหนักต่อเราอยู่เราก็เลยเลือกที่จะตัดเพื่อที่จะไม่ให้คำพูดของเขามีผลต่อเราเก็ตปะมันเหมือนจะคล้ายกันแต่มันคนละแบบงงละของมิวอะตัดเขาเรียกว่าอะไรอะของมิวแยกแยะด้วยการบอกว่าเขาคำพูดเขาอะไม่มีผลกับเราแต่เราตัดด้วยการตัดเขาไปเลยของหมิวคือตัดเขาไปเลยหมายถึงไม่สนเขาอะไม่ให้ความสำคัญเขาโอเคเมินไหมแบบว่ามีความแบบหมายถึงว่าถ้าเจออีกอ่ะของหมิวมันเป็นเคสที่เหมือนแบบมันเป็นเพื่อนไฮสคูลใช่ปะที่อาจจะกลับมาเจอกันอีกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่หมิวเป็นคนที่เหมือนแบบ process อะนานแต่ถ้าตัดได้แล้วอะโอ้โหบายบายหลังจากนั้นมองก็คือแบบเฉยนี่คือแมลงวันตัวหนึ่งเก่งนะนี่ถือว่าเก่งมากนะกับการที่แบบรู้สึกแบบเนี้ยแต่มันก็ยากนะแบบก็จะไม่ถึงจุดนั้นเพราะวิวรู้สึกว่ากว่าพี่ลีน่าจะมาถึงจุดนี้ยูก็ต้องเจอจุดที่ยู struggle สุดๆ deep แบบโอ้โหแบบ down มากๆมาก่อนกว่าเราจะลุกขึ้นมาได้อะก็อาจจะคล้ายๆกันใช่คล้ายกันไม่ต่างกันมาก
แต่เป็นว่าทางที่ดีก็คือเราไม่อยากให้ใครเจอเรื่องไม่ดี yes ถ้าเจอก็ต้องรีบหาจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ากลับมา at ease อีกครั้งว่า แต่เราว่ายิ่งโตเราจะยิ่งมีวิธีการจัดการกับมันได้ดีขึ้น เราจะรู้ว่าคนประเภทไหนอ่ะที่มีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเจ็บอ่ะไม่ว่าจะเพื่อนหรือแฟนหรืออะไรเราจะเหมือนเซนส์ได้ว่าแบบเขาอาจจะ different type กับเรา เหมือนทุกความสัมพันธ์อะไม่ว่าจะไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะญาติพี่น้องแฟนเพื่อนสนิท whatever ใช่ มันก็ต้องมีแล้วนะ ใช่ใช่แต่เราก็จะเหมือนมีเรดาร์ที่ดีขึ้นยิ่งเราโต แต่มิวรู้สึกนะว่าแบบยิ่งโตขึ้นอะเราเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าช่างมัน ใช่ถูกต้อง ตอนเด็กนี่คือแบบเก็บทุกเม็ด แต่นี่ก็ยังรู้สึกว่าทำยังไม่ได้ขนาดนั้นนะยังต้องเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝนนะกับการที่จะบอกว่าช่างมันกับชีวิตหรือกับความสัมพันธ์กับเรื่องราวเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายที่จะทำนะมันต้องแบบ พี่ลีน่าเป็นคนที่คิดเยอะ ใช่ พี่ลีน่าเป็นคนที่เหมือนแบบเซนซิทีฟด้วยแล้วก็คิดเยอะด้วยมันเลยเหมือนคิดเยอะมากกว่าจะตัดสินใจทำอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ใช่ มิวอาจจะเป็นคนที่เร็วหน่อยมันเลยอาจจะแบบชุบชุบชับชับชุบชุบชับชับบางครั้งก็อาจจะเร็วเกินไป เร็วเกินไป คนตามไม่ทัน คือมิวว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสีย แต่ว่ามันต้องเวทดูอะมิวรู้สึกว่าทุกเรื่องมันต้องเวทดูว่าแบบโอเคผลดีหรือผลร้ายอันไหนเยอะกว่ากัน ถ้าผลดีเยอะกว่าก็อาจจะใช้วิธี accept ตัวตนเขา หรือไม่ถ้าสนิทมากก็อาจจะเปิดเขาคุยกันจับเข่าคุยกันว่าแบบ รู้สึกเปิดเข่าจับเข่าคุยกันว่ารู้สึกอย่างนี้นะ แบบไม่อยากให้ relationship มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นแนวเหมือนแบบพูดให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้จะมา attack นะ แต่ว่าอยากแชร์เพื่อ prolong this relationship หรือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้สนิทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพูดไปมีแต่เจ้ากับเจ๊งมิวก็อาจจะใช้วิธีแบบช่างมันมียุ่งด้วยแหละงอน ก็ถ้าเขาไม่ตายละ ไม่ใช่ แปลกๆ ไม่อันนี้สำหรับคนที่ไม่สนใจไง อ๋อ เข้าใจปะ โอเค มันมีงอนหลาย level งอนหลายเลเวลเอารู้ป่ะเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้งอนมากเลยนะเจอบิวไปคือเราไม่งอนใครเลยอะ คือแบบว่าเหมือนเราหมดสิทธิ์ที่จะงอนนะใช่ปะบิวรู้ป่ะว่าเมื่อก่อนนะหมายถึงว่าทุกคนจะบอกว่าเราเป็นคนที่แบบ the most ขี้งอน person ever in จริงเหรอ in every friend group yes มิวบียอนนั้นเนาะ beyond คือใครแบบทำแบบว่าไม่สนใจเราเหมือนที่เราไม่ตอบไลน์อย่างเงี้ยเราก็งอน แต่พอเจอบิวมันเหมือนแบบ another level ไม่คือสุดท้ายคือต้องยอมอยู่ดีก็เลยแบบปล่อยให้ชีงอนไปเราก็เลยแบบ แต่ ว่า ก่อนที่จะยอมอ่ะ เราต้องเป็นฝ่ายที่หรืองอนอยู่เข้าใจปะมันพีคตรงนี้ทุกคนคือนี่บอกว่า ต้องเป็นสายยอม ใช่ขอบคุณมากที่ยอม แต่เราต้องแจ้งให้คุณทราบว่า เรางอนนะ ก็ คุณ hello ไม่เคยเป็นคนอยู่ในโพสิชันนี้ไง นี่พูดจริงเกิดมาตั้งแต่เกิดจนถึงตอนเนี้ยเป็นคนที่เป็นฝ่ายงอนเสมอ ไม่เคยเป็นฝ่ายที่ต้องมาง้อใครนี่ไม่เคยนะ ทางที่ดีหมิวทำให้ยูเจออีก another side of the world ประสบการณ์ชีวิตอีกมุมหนึ่ง ใช่ โอเค อาจจะเห็นนะก็เลยไม่งอนใครอีกเลย เห็นนะ เห็นแต่ของหนูงอนฟิลแบบไม่คุยเลยนะ นี่เขายังคุยนะ ของหนูคือแบบงอนคือแบบเมินอ่ะ เคยโดนเรางอนยัง ไม่เคย ไม่เคยขนาดนั้นไม่เคยขนาดนั้น แต่เราจะเป็นคนที่เมินเลย เราจะแบบให้รู้อ่ะ จริงเหรอแล้วถ้าเราไม่รู้อะเรา ก็ต้องรู้ เฮ้ยถ้าสมมุติ แต่เรา ว่า เป็นคนไม่บอก สมมติเรางอนใช่ป่ะเราก็จะงอนจนเราหายไปเอง เราจะเป็นคนไม่บอกว่าแบบงอนนะอะไรเงี้ยไม่ แล้วมันเก็บไหมอะ ก็เก็บแล้วก็จัด หรือมัน digest แล้วก็จัดการกับตัวเองแป๊บนึงถ้าเขาไม่รู้ตัวก็ต้องจัดการกับตัวเองไงเราจะเสียฟอร์มบอกไม่ได้ จริงเหรอ ตายละ ถ้าบอกมาเสียฟอร์ม อาจ แบ จะ บ เคยโดนงอนมาแต่ไม่รู้ตัวเนี่ย จนเราหายไปเอง แย่ละ แต่เราไม่ค่อย บอกหน่อย บ นะ อกแต่เราไม่ค่อยบอก เฮ้ย แต่มันจะยิ่งทำให้อึดอัดนะ ก็จริง การบอกเป็นสิ่งที่ดี โอเคก็ได้ กับคนอื่นก็แล้วแต่กับหมิวเป็นการบอกเป็นสิ่งที่ดี เพราะชีไม่ค่อยรู้แต่ก็รู้นะ ไม่คือบางครั้งหมิวอะแต่มันจะเป็นฟีลเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าสมมุติตอนนี้ยูงอนอยู่แต่หมิวจะเข้าใจอยู่ต้องการ space อาจจะเจอเรื่องอย่างอื่นมา เราเลยถอยออก แต่บางครั้งอะ สรุป ถ้าเป็น งอน หมิวอะหมิวต้องการให้ดึง คน เข้าใจ ละ ป แบบคนละ คนละ approach แบบ กัน คือหมายถึงว่าถ้ายูอยู่ในโมเมนต์อย่างเงี้ยหมิวจะไม่เข้าไปก้าวไก่ใน space นะเพราะรู้สึกว่าความพี่ลิน่าบางครั้งยูต้องการแบบ alone time ที่หมิวไม่รู้ว่ายูไปเจออะไรมาบ้าง แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ควรเข้าไป attack มันจะยิ่งทำให้เขาตุ้มแต่กลายเป็นว่าถ้าคุณงอนผมอยู่ก็คือ ไม่รู้ตัว ก็ตายอยู่นะ หมายถึงว่าป่านนี้ก็กี่เรื่องแล้ววะ ไม่มีปล่อยให้คุณงอนไป มีงอนแล้วเดี๋ยวนี้เราใช้วิธีบอกเลยโตแล้ว แห ง ม อนทำไมอ้าวก็จริงอ่ะถูกเวลา โอเค เราไม่ต้องเสียเวลางอนกันก็บอกเลยว่าเฮ้ย
รู้สึกงี้นะ สรุปพี่หน้าตอบกลับมา โอเค งอนไป ต้องฝึกฝนเอาจริงวิชางอนี่คือต้องฝึกฝนนะรู้สึกว่าแบบไม่ชินอะไม่ชินจริงๆกับ แต่ การ หนูเป็นคนงอคนไม่เป็นอะ ใช่รู้สึกเห็นไหมรู้สึก มิว ปะ ทำไม่เป็น ไม่รู้สึกว่าแบบเกิดมาไม่เคยงอใครเลยแล้วต้องมางออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบต้องทำยัง ไม่ ไง รู้ วะ ว่า อะไรอย่าง แต่ เงี้ย กับมิวไม่ได้ชอบมิวไม่ได้ต้องการให้ใครมางอนะ แต่มิวต้องเป็นฟีลแบบมิวอยากให้เขารู้มากกว่า เข้าใจ ว่าเข้าใจแล้ว ว่า ก็ สิ่งนั้นทำให้ยูเฮิร์ต ใช่มิวรู้สึกว่ามิวเป็นคนไม่ได้ต้องการให้ใครมางอ แต่ว่าต้องการปรับความเข้าใจมิวจะเป็นฟีลนั้นมิวจะ appreciate มากกว่า ถ้ามันนั่งแบบดีกันนะมิวไม่รู้สึกเก็ตปะเนื้อออกปะ โอเค มิวจะคือแบบฟีลแบบ จด ไม่อันนี้แค่แบบแชร์ไงเผื่อว่า เออ เฮ้ยเราไม่ใช่สายนั้นเราเป็นสายแบบว่ารู้สึกยังไงโอเคเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกบอกหน่อย เหมือนว่าให้เหมือนว่าก็คือถ้าเขาเข้าใจก็คือยูหายถูกปะ อันนี้บอกพี่นาได้เหมือนกันว่า เออ เฮ้ยถ้างอนก็ช่วยมาบอกหน่อยนะเพ โอ ราะว่า เค หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากบอกก็เดี๋ยวเราจะไปสืบ เดี๋ยวเราจะจ้องเข้าไปงอนเหรอ อาจจะดูยากนิดนึงไม่ยากหรอกหมิวดูไม่ยากหรอกหมิวดูนิดเดียวก็รู้ละพี่หน้าเป็นไร ต้องมีสติด้วยนะตอนนั้นอะ เออ แล้วถ้ามีสติอะรู้เรื่อง ถ้าไม่มีสติก็ไหนๆก็พูดถึงบาดแผลแล้ว ถ้าสมมติว่าอยากบอกอะไรตัวเองในอดีตแบบเด็กหญิงหมิวเด็กหญิงลีน่าในอดีตอะจะพูดกับตัวเองว่าอะไร หลังจากที่โตมาถึงอายุ24แล้ว24ยัง จะยิบอ้าว จะ24แล้ว จะ24 26 ยัง จริงไม่ก็บอกว่าจะเพราะมันยังมันพฤศจิกาก็คือยัง จะ 23อยู่ จะ ไง 26ยังอุ๊ยแต่จะนี่คือโนเวมเบอร์แล้ว เร็ว อะ มากเลยอะ เฮ้ยยังไม่เคยแบบมันจะเจ๋งอะ นอกเรื่องนะนอกเรื่อง ถ้าจะบอกอะไรกับเด็กหญิงหมิวอ่ะสิ่งหนึ่งที่หมิวเรียนรู้หมิวรู้สึกว่า อาจจะแค่บอกไปว่าแบบช่างมันคือหมายถึงว่าถ้ามองย้อนกลับมา จะรู้เลยว่าเรื่องเนี้ยโคตรเล็ก ไม่ต้องไปสนใจอย่าเอาความรู้สึก อย่าเอาความคิดตัวเองหรือว่าเวลา precious time ของยูอ่ะมันนั่งเครียดกับเรื่องแค่นี้อ่ะแต่ว่าหมิวจะบอกว่าอีกไซด์หนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นอาจจะไม่มีเราในวันนี้หมายถึงว่า ใช่ เราอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งในวันนี้ ใช่ อะ ใช่ เป็นปะ ก็เป็นนะคือเราอะรู้สึกว่ากับความเซนซิทีฟของเราแล้วที่เรารู้สึกขนาดเนี้ยเราไม่เคยอยากไปแก้ไขมันนะเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่บ่งบอกว่านี่คือตัวตนของเรา จริง นึกออกไหม จริง หมายถึงว่า ก็เลยรู้สึกว่ากับการที่เรารู้สึกไปหมดทุกอย่างเลยอะมันไม่ได้ผิดเลยแค่อยากบอกตัวเองว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่ามองว่า sensitivity ของยูมันคือจุดมันคือ flaw ข ใช่ องยูเนกอะปะ ใช่ มันไม่ใช่คือจุดได้ของยู อยากบอกเด็กหญิงลีน่าว่า อย่ามองว่าความอ่อนแอของตัวเอง เป็นจุดด้อยของตัวเอง คือจุดด้อยของตัวเองใช่ หมิวก็เห็นด้วยนะหมิวรู้สึกว่าคนที่รักยูอ่ะต้องรักยูที่ยูเป็นยูไม่ใช่มานั่งบอกว่าเฮ้ยยูเป็นนู่นยูเป็นนี่ยู ต้อ เป็น ง นั่ strong น สิอยู่ต้องอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าคนอ่อนแอเขาก็มีมุม strong ของเขานะอะไรอย่างเงี้ย กับการที่เขาผ่านเรื่องราวมา แต่ก็รู้สึกว่าแบบความอ่อนแอมันก็ it's just something that แบบ defines me you know in แต่บางครั้งคนที่บอกว่าอ่ะเช่นหมิวอย่างเงี้ยหมิวเคยบอกพี่นะสู้ๆหรือว่าแบบ stay strong อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ ฟีล นี่อันนี้มันนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่ ใช่ เกี่ยว มันจะเป็น intention แบบเฮ้ยกำลังใจมาก ใช่ กว่า ใช่ ตอนนี้กำลัง ใช่ คิดละเราพูดตรง ไม่ นี้ ไม่ แย่ละ no ก็ ไม่ จะ บาง อธิ ค บาย น ว่า เขาจะเหมือนแบบ ไม่นะเรา ต้องเข้มแข็งสิจะร้องไห้ทำไมอะไร โเค ประโยคเหล่านั้น จะร้องไห้ทำไมเข้มแข็งสิทำไมหมิวก็เซนซิทีฟเหมือนเวลาเราร้องไห้อะถ้ามีคนมาถามว่าร้องไห้ทำไม ก็จะร้องอะ ไม่แต่เข้าใจในความหวังดีนะ the good intentions are there แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนแบบ it's okay เลยแบบเราอยากร้องไห้อะเข้าใจ มันเหมือน ไห คือมันยิ่งไปกดปุ่มที่แบบอ้าว ใช่ เข้าใจป่ะสมมติอ้าวร้องไม่ได้เหรอ ร้องได้แต่เข้าใจฟิล ห้ามสร้างมีมนะ ใช่ หรือเชื่อว่าพี่ลีน่าก็เป็นอย่างนี้ ใช่เราเป็นอย่างนั้นเลย ร้องให้สุดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ ร้องให้สุดก่อน ร้องทุกวันได้อะ อ๋อ เพราะรู้สึกว่ามันคือการปลดปล่อยเนื้อของเราจริง สุดของเราอาจจะไม่เหมือนกัน ใช่ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็มีเวของตัวเอง ทั้งพี่ลีน่าก็มีเวในการฮีลตัวเอง ร้องให้สุดแล้วก็เดี๋ยวโอเคจัดการตัวเอง เพราะฉะนั้นมันคือการให้ space หรือว่าสำคัญสุดคือคนรอบข้างนะคะ เราต้องให้ space ให้กับคนรอบข้างเรา ค่ะ ภาพความสำเร็จในฉบับเจนหมิวรู้สึกว่าน่าจะอยู่ใน EP 8 ตอนสุดท้าย ทุกคนไปดูนะคะ รอดู EP 8 นั่นคือ ใช่ ภาพความสำเร็จของเจน ใช่ นั่นคือที่สุดแล้วทั้งของเจนและของหมิว อ๋อเหรอ จริง เป็นภาพเดียวกันเหรอ หมิวแอบรู้สึกว่าแบบ คือเรื่องทำงานก็ส่วนทำงาน
แต่หมิวรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่าการทำงานมีถึงจุดหนึ่งอะงานไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิต แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตคือ family ใช่ ซึ่งถึงเวลานั้นมันจะไม่ใช่ family นี้อะมันจะเป็น family แบบ chosen family อะหมิวให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น ก็คือ basically โก้ของหมิวก็คือมีลีน่าอยู่ในชีวิต ใช่ ใช่ไหมล่ะแค่นี้แหละจบ แล้วก็ลีนัทแล้วก็ลิน ลิน ไม่หลิวไม่แปลก ลิ มาก น หลิน ลิน หลินตัวน้อย ลินตัวน้อย อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นน้องฮงฮงฮงก็ได้ คือ หมา อาจจะเป็นดัชชุน ของอลินน่าจะเป็นมีงานการดีๆทำที่สามารถเลี้ยงแม่ได้ อันเนี้ยคือน่าจะเป็นภาพความสำเร็จของอลิน ถ้าในมุมความรักก็คงได้แต่งงานกับใครสักคนอ่ะเหมือนแบบได้เจอ like the one จริงๆ เนื้อคู่ เนื้อ your คู่ soulmate ที่แบบ ใช่ใช่คือเรารู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นคนขาดความอบอุ่นไงแบบว่าไม่ได้โตมากับพ่อ eventually เขาก็คงอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเอง มี chosen family เป็นของตัวเอง นี่ว่านั่นเลยเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจแต่งงานกับเกดจะแต่งงานกับเกดเพราะว่าก็ chosen แล้วก็อยากอยู่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เสียใจด้วยไข่พะโล้นั้น คุณไม่ได้กินอีกแล้ว ตอนนี้คุณต้องมากินไข่พะโล้เจน คนละ เทเบิล only แต่เราก็ทำไข่พะโล้เป็นนะในเรื่องอะ ใช่แต่เราเป็นเจนเชฟส์เทเบิล โอเคได้ ไม่ต้องทำเลยตอนนี้คุณก็ไปถ่ายรูปนิตยสารรอบโลกโอเคบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งทำไข่พะโล้ให้คุณกินที่บ้าน โอเค จนหน้าเป็นไข่เลย delivery มาด้วยนะเพราะความสำเร็จในชีวิตหนูตามจริงมันง่ายมากเลยอะของเราน่าจะเป็นการแบบไปซื้อบ้านอยู่ท่ามกลางแบบหุบเขาแล้วก็มีแบบต้น อุ้ยเรามีบ้านเขาใหญ่นะ อยู่ท่ามกลางหุบเขา แบบ ไป มี อ ด ยู่ อก ปะ ไม้อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นปะ มี บ้านต่างประเทศที่เหมือนแบบมันต้องขับรถออกไป แล้วมันก็จะเป็นบ้านแบบเป็นแค b เป็นเฮาส์อะ เหมือนใน Taylor Swift แบบมิวสิกวิดีโอ อุ้ยชอบ ชอบ นั้นอะ เลย ชอบมากคือรู้สึกว่าความฝันอะคืออยากมีบ้านอย่างนั้น แล้วก็มีตามจริงไม่รู้ว่าต้องไปอยู่ถาวรไหม แต่ at least เหมือนแบบ เสาไฟฟ้ามีไหมแถวนั้นอะ มี เผื่ ต อ อนนึงที่มัน Hello อยู่นะ อาจจะแบบอยู่กับ family ตรงนั้น หรือไม่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศ แต่ว่าความฝันคือแบบอยากมีบ้านแบบนั้นไว้เป็นเวลาแบบรู้สึกดาวน์กับการอยู่ในเมืองเยอะแล้ว ไป heal ก็ไปชาร์จพลังตรงกับธรรมชา แต่ ติ เฮ้ยแต่ก็ดีนะหมิวรู้สึกว่า พอหมิวเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากพักผ่อนไงการที่หมิวได้ไปพัทยาหรือบางครั้งไปเขาใหญ่อะยิ่งไปเขาใหญ่พอมันอยู่เป็นบ้านอะที่แบบพัทยามันยังมีความวุ่นวาย ใช่ ใช่ไหม ใช่ แต่เขาใหญ่มันคือแบบมันชัดดาวน์จากทุกอย่าง ใช่ มัน เราคือ แบบมันได้อยู่กับธรรมชาติไง ใช่ เพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์อะต้องเหมือนมี something connect to ธรรมชาติอะเราอยู่ในเมืองแต่ว่าเราก็ยังต้องเดินบนพื้นดินอยู่ เราเคยอยู่คอนโดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ connect กับธรรมชาติเลย เคยเป็นปะ มันรู้สึกไม่ at ease ป่ะ มันรู้สึกว่าพื้นเท้าเราไม่ได้แตะพื้นดินเลยอะ เข้าใจ แล้วมันรู้สึกแบบ this is so weird อะไรเงี้ย ก็เลยรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนแบบชอบอยู่กับธรรมชาติ มึงงั้นพี่น่าจะชอบบ้านที่เขาใหญ่เพราะว่ามันอยู่ริมทาน ชวนไป แบบ สิ ได้ดูสายตาฝั่งขวาคือภูเขาใช่ปะฝั่งซ้ายอ่ะคือริมทาน โอ้ น้ำตกเล็ก ไปกันค่ะ ๆ อะไรที่ทำให้พี่ลีน่ารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ชีวิตเรามันแบบมันมีคุณค่า มีความหมาย การที่ หนูเข้าใจ การที่เราได้เป็นตัวเองแบบ100%อ่ะ อันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายอ่ะ ไม่รู้ดี เพราะรู้สึกว่าด้วยสมัยเนี้ยมันเหมือนแบบสิ่งเร้ามันเยอะมากอะในสังคมอ่ะแบบแสงสีเสียงนู่นนี่นั่นเรายิ่งเราเป็นนักแสดงเป็นดาราที่เราอยู่กับสิ่งนี้อ่ะ มา10 ตัวปี ใช่ เรารู้สึกว่าการที่เรา eventually รู้สึกว่าโอเคแบบได้เป็นตัวเองหาตัวเองเจออ่ะมันคือแบบสิ่งที่มัน meaningful สำหรับเรา แต่หนูเห็นด้วยนะหนูก็รู้สึกว่าพอพี่ลีน่าแบบอาจจะเริ่มทำงานเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันอยู่กับสิ่งนี้มันนานบางครั้งยูก็ต้องการแบบ snooze out ให้มันแบบ มองไปแค่ แต่เอาจริงๆเราก็เป็นติ่งมาตลอดนะตลอด10 ปีคือเราไม่เคยแบบมีมุมที่แบบเราหาตัวเองไม่เจอหรืออะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเรายังเป็นลีน่าแบบลีน่าคนเดิมจริงๆ ซึ่งเราก็สัญญากับตัวเองว่าหลังซีรีส์ออนอะเราก็ยังอยากจะเป็นคนนั้นอยู่ดี ด้วยความที่นิสัยพี่ลีน่า you're very grounded อะ ใช่ หรือว่าพี่ลีน่ายังจะหาตรงนี้เจอยูไม่ใช่คนที่จะแบบลอยไปในอากาศกับคำพูดหรือว่าอะไรใดๆอะ ใช่ใช่ พี่ลีน่าค่อนข้างรู้ว่ายูทำอะไรอยู่ยูคิดอะไรอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไร hands on อะตลอดเวลา hands on แหมจ้ะ อยู่ดีเพลงตื้อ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 ที่ยูเต้นอะ อ อยู่ดีก็เข้ามาในหัวอยู่ดีก็เข้ามาในหัวงงมาก
อ่ะของหมิวล่ะ การที่หมิวได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้ที่อยากทำหรือที่แบบฝันที่จะทำแล้วทำสำเร็จอะโดยที่หมิวไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเวิร์กไหมมันเขาเรียกว่าอะไรอะมัน successful มากอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยได้ทำมันให้ถึงจุดที่สูงที่สุดอะแฮปปี้แหละสมมุติตอนนี้เป็นนักแสดงใช่ป่ะก็รู้สึกว่าอยากทำตรงเนี้ยให้ถึงจุดนั้นที่หมิวแบบ satisfied อะก็รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าแล้วก็บวกกับสิ่งหนึ่งที่หมิวรู้สึกตลอดคือวันแรกอะเราเริ่มมาจากอะไรอะแล้ววันนี้เราอยู่กับอะไรบ้างอะหมิวรู้สึกหมิวจะเป็นคน appreciate journey ของหมิวมากๆแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าการที่เราได้ทำนี่การที่เราได้พังกำแพงอะไรกำแพงไปเรื่อยๆอะเหมือนในเกมที่แบบชนกำแพงไปเรื่อยๆ แบบ ที่ ไม่ได้โฟกัสแค่จุดมุ่งหมายอะแต่โฟกัสแบบ along the way ว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง ใช่ อันนี้เราก็เหมือนกันรู้สึก หมิว ว่า รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะคล้ายๆ จริ กั ง นนะ จริง เพราะทุกคนก็ต้องมี journey ของตัวเองสมมติว่าทำไม่ว่าจะอาชีพไหนอะทุกอาชีพมันมี journey ของมันที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะไต่บันไดไปเรื่อยๆอะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าถ้าบางคนไปโฟกัสที่เป้าหมายอะเราจะรู้สึกว่ามันจะไม่มีคำว่าพออะหมิวเข้าใจปะ ใช่ สมมติเป้าหมายอะเราก็ต้องคือมนุษย์เราปกติสมมติเราถึงจุดสูงสุดแล้ว เราก็อยากสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันจะไม่พอสักทีอะแต่ถ้าเรามี goals แต่เราก็มองว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ you appreciate every little steps you passed จริงแต่โกของหมิวอย่างเงี้ยหมิวไม่เคยคิดโกหมิว5 ปีล่วงหน้านะหมิวรู้สึกว่าเราไม่รู้ นานไปเนาะ หมิว เวลา รู้สึ มี กว่า คำถามแบบว่าอีก5 ปีอยากทำอะไรอะ อีกแค่ปีหน้ายังแบบยังต้องคิดเลยอ่ะ5 ปีนี้พักก่อน ไม่แต่ห เพ มิว ราะ เป็นคนอยู่กับปัจจุบันไง ใช่หมิวเป็นคนค่อนข้าง present มากๆเพ ใช่ ราะว่ารู้สึกว่าแบบย้อนกลับไป3 ปีที่แล้วอะ3 ปีที่แล้วจะรู้ไหมว่า3 ปีข้างหน้า หมิวจะอยู่อย่างเงี้ย ก็จริงก็จริง ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นก็หมิวขอเป็นโกสั้นๆของหมิวแล้วกัน ที่ achieve เนี่ย สมมติไปสมัครงาน หลักเดือน อีก5 ปีคิดมองตัวเองยังไงคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มันก็คงมีแหละ มันก็คงพูดได้แหละ แต่หมิวรู้สึกว่ามันเป็นการพูดที่มันเป็นสคริปต์มันหมิวรู้สึกมันเป็น scripted อะนึกออกปะ ใช่ ใส่ cliche Because you never know ยิ่งสมัยนี้นะ อีก 5 ปีคือทุกอย่างเปลี่ยนไปแบบ เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย คือรถอาจจะบินได้แล้วนึกออกว่าใน 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้ามีล้อเล่นเวอร์ แต่ว่า เฮ้ย แค่แบบ เฮ้ย แต่มันก็ พอ เป็น สิ ไป โบ ได้ นะรถบิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5 ปีข้างหน้า ปี รถจะบินได้ไหม 2530รถจะบินได้ไหม 2530 โอ้จ้าจริงด้วย ใช่ไง เข้าใจไหมตอน ก็ นั้น คือจากบ้านเราอ่ะ บินไป เฮ้ย ใครจะไปรู้ you never know นะ อาจจะบินไปหากัน อาจจะเป็นแบบไอรอนแมน ไปเรื่อยละ ไป ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการฮีลใจของทั้งหมิวและพี่ลีน่านะคะ ว่าเฮ้ยเวลาเราเจอเรื่องอะไรแย่ๆในอดีตอะเราปรับความเข้าใจกับมัน แล้วก็ยอมรับกับสิ่งนั้นยังไง ก็หวังว่าแบบว่า ความคิดพวกเราจะอาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรไป ล้ ล้ำไม่หน่อย ความคิดพวกเราอาจจะเหมือนแบบว่าไปอินสปายการใช้ชีวิตของใครหลาย ๆ คนได้ หรือว่าถ้าใครเหมือนแบบ struggle ที่จะแบบอุ๊ยเราจะแก้อยู่กับปัญหานั้นยังไง หรือว่าจะออกมายังไงอะไรเงี้ยก็เผื่อความคิดพวกเราจะไปแบบว่าช่วยพวกทุกคนได้นะคะ พวกทุกคน ำพวกทุกคนใช่ก็หวังว่า ช่วยทุกคน ำพู ได้ พวกเรา มันอิมแพคกับใครหลาย ๆ คนเนาะไม่มากก็น้อยก็แชร์กัน ใช่ค่ะ ไปนอนกันนะคะ บาย บาย เซฟโซนเซฟใจ โอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิว